บนโซเชียลมีการแชร์ภาพชุดนี้ครับบอกว่าสิ่งที่คนเชื่อกาแฟมีคาเฟอีนมากกว่าชาแต่ความจริงคือชาร้อน1 แก้วนั้นมีคาเฟอีนมากกว่ากาแฟชั่วเหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับตกลงแล้วชามีสารคาเฟอีนมากกว่ากาแฟจริงเหรอครับก็ไม่ได้จริงทั้งหมดชากาแฟเนี่ยอาจจะมีปริมาณคาเฟอีนมากน้อยแตกต่างกันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ขึ้นอยู่กับวิธีการเตรียมคาเฟอีนนั้นเป็นสารที่พบได้ในอาหารหลายชนิดนะครับโดยเฉพาะเมล็ดกาแฟชาโคลาโกโก้มีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางทำให้ร่างกายตื่นตัวและลดความง่วงได้โดยมีข้อมูลว่าในใบชาปริมาณเท่ากันจะมีคาเฟอีนมากกว่ากาแฟแต่วิธีการชงทำให้ปริมาณคาเฟอีนในชานั้นลดลงและสีของน้ำชาจะเข้มหรืออ่อนไม่เกี่ยวกับปริมาณของคาเฟอีนครับก็มีข้อมูลจากงานวิจัยชาถุงหนึ่งเนี่ยถ้าชงสักประมาณ 3-5 นาทีกาแฟสำเร็จรูปที่ตักแล้วก็ชงเองประมาณ2 ช้อนชาก็จะมีปริมาณคาเฟอีนเนี่ยอยู่เต็มที่เนี่ยไม่เกิน100 มิลลิกรัมเกือบจะใกล้เคียงกันก็ว่าได้ไม่ได้อยากให้ผู้บริโภคคิดมากบางทีก็อาจจะได้จากตัวนั้นมากหน่อยตัวนี้น้อยหน่อยมันก็คลากันไปและผู้บริโภคจะต้องกังวลเรื่องปริมาณของคาเฟอีนแค่ไหนครับคาเฟอีนที่อาจจะได้จากชาหรือว่าได้จากกาแฟเนี่ยในปริมาณประมาณ1 แก้วหรือ2 แก้วต่อวันก็ไม่ได้มีผลเสียกับร่างกายแต่ก็จะช่วยกระตุ้นทำให้เรารู้สึกสดชื่นทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นแต่ถ้าปริมาณที่มากเกินไปก็อาจจะมีผลกับบางคนทำให้นอนไม่หลับได้ส่วนเรื่องที่แชร์กันนี้เป็นอย่างไรครับข้อมูลที่บอกว่าชา1 แก้วมีคาเฟอีนมากกว่ากาแฟ1 แก้วก็ไม่ได้มีความจริงเสมอไปก็ไม่ต้องแชร์ค่ะมีอีกเรื่องที่แชร์มาด้วยกันนะครับคนหนึ่งเชื่อว่าการชงชาต้องใช้น้ำเดือด100 องศาแต่อีกคนบอกว่าถ้าชาดำต้องใช้น้ำ90 องศาชาเขียวใช้70 องศาเพราะจะให้ประโยชน์สูงสุดเรื่องนี้เป็นยังไงดีครับเขาก็มีการศึกษาวิจัยก็พบว่าอุณหภูมิที่ทำให้ปริมาณสารสำคัญก็คือสารในกลุ่มคาเฟอีนกับคาเทชินออกมามากที่สุดเนี่ยก็ตั้งแต่อุณหภูมิอยู่ประมาณ80 ถึง 95 องศาจะได้ปริมาณของคาเทชินเนี่ยสักประมาณ 80% ขึ้นไปแต่ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่านี้ปริมาณของคาเทชินที่ออกมาเนี่ยก็ลดลงไปแต่ถ้าที่100 องศาเนี่ยอยู่ประมาณ 50% แต่ในทางปฏิบัติชีวิตประจำวันก็ไม่ต้องวุ่นวายไปนะครับใช้ชีวิตให้เป็นปกติบางคนบางวันเนี่ยอาจจะเร่งรีบก็ใช้น้ำเดือดๆเลยชงถ้าจากงานวิจัยก็อาจจะได้ปริมาณของสารสำคัญคาเทชินเนี่ยน้อยหน่อยวันนี้ต้มน้ำแต่อาจจะไปทำอย่างอื่นน้ำอุณหภูมิก็ลดลงมาหน่อยคาเทชินสารสำคัญที่ต้องการก็อาจจะเยอะขึ้นมาอีกหน่อยสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับก็ไม่มีความจำเป็นต้องแชร์ต่ออยากให้ผู้บริโภคใช้ชีวิตให้เป็นปกติข้อมูลจากการศึกษาวิจัยทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับแต่การตีความนำไปสู่การปฏิบัติจะต้องประยุกต์ให้เหมาะกับบริบทแวดล้อมในชีวิตจริงด้วยครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์